สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งคุยกันสบายๆแต่รับรองว่าเนื้อหาในวันนี้จะโอบกอดหัวใจของใครหลายคนอย่างแน่นอนครับใช่แล้วค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะฟ้าเชื่อว่าในชีวิตของคนเราไม่มีใครไม่เคยเจอความผิดหวังหรอกจริงไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องความสัมพันธ์แต่มีคนอยู่กลุ่มนึงค่ะที่ผ่านความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนบางครั้งพวกเขาก็แอบคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคร้ายทำไมชีวิตต้องใจร้ายกับเราขนาดนี้แปลกมากเลยนะฟ้าที่ในมุมมองของสังคมบางครั้งคนที่ผิดหวังบ่อยๆมักจะถูกมองว่าเป็นคนล้มเหลวหรือเป็นคนที่มีปัญหาบางอย่างแต่รู้ไหมครับว่าในทางจิตวิทยาด้านมืดและลึกซึ้งเนี่ยสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมาหลังจากพายุพัดผ่านไปมันคือพลังพิเศษที่คนทั่วไปไม่มีวันเข้าใจเลยล่ะครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะพี่นนท์วันนี้เราเลยคัด4พลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ใต้รอยแผลของคนที่ผ่านความผิดหวังมามากมาเล่าให้ฟังกันค่ะเผื่อว่าใครที่กำลังท้อใจอยู่จะได้รู้ว่าตัวคุณในตอนนี้น่ะสุดยอดขนาดไหนมาเริ่มกันที่พลังพิเศษข้อแรกเลยครับนั่นคือเรดาร์ตรวจจับความเฟกขั้นเทพหรือความสามารถในการมองทะลุหน้ากากของผู้คนครับข้อนี้ฟ้าเห็นด้วยที่สุดเลยค่ะคนที่เจ็บมาเยอะผิดหวังมาเยอะโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์พวกเขาจะเริ่มมีสัญชาตญาณบางอย่างที่เฉียบคมมากงานวิจัยทางจิตวิทยาพฤติกรรมเคยชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เราเมื่อผ่านประสบการณ์เชิงลบสมองจะสร้างกลไกการป้องกันตัวที่ละเอียดอ่อนขึ้นทำให้เราจับสังเกตสัญญาณเตือนภัยขนาดเล็กหรือที่เราเรียกว่า red flags ได้ดีกว่าคนทั่วไปค่ะสมมติง่ายๆเลยนะถ้าเป็นคนทั่วไปเวลาเจอใครเข้ามาทำดีด้วยพูดจาหวานหูประเคนโปรโมชั่นให้ตั้งแต่แรกก็อาจจะเคลิ้มตามได้ง่ายๆใช่ไหมครับแต่สำหรับคนที่ผ่านความผิดหวังมามากพวกเขาจะไม่ได้ฟังแค่เสียงพูดแล้วครับแต่ตาจะมองไปที่การกระทำสมองจะเริ่มวิเคราะห์แล้วว่ามาไม้ไหนกันแน่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ความระแวงจนเป็นบ้าเป็นหลังนะคะแต่มันคือความฉลาดเลือกพลังนี้ช่วยให้พวกเขาประหยัดเวลาในชีวิตไปได้เยอะมากไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงกับคนที่ไม่จริงใจซ้ำสองถือเป็นเกราะป้องกันตัวที่หาซื้อไม่ได้ต้องแลกมาด้วยประสบการณ์ล้วนๆค่ะมาต่อกันที่พลังพิเศษข้อที่2ครับพลังแห่งการฟื้นตัวที่เงียบเชียบและทรงพลังในทางจิตวิทยาเรามีคำศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า resilience หรือความยืดหยุ่นทางใจครับแต่สำหรับคนที่ผิดหวังมาเยอะพลังนี้จะอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะคะคนทั่วไปที่นานๆที่จะเจอความล้มเหลวเวลาล้มลงไปทีอาจจะเหมือนแก้วที่แตกกระจายเสียงดังและต่อยากแต่คนที่ผ่านความผิดหวังมามากพวกเขาเหมือนตุ๊กตาล้มลุกค่ะหรือเหมือนก้อนดินน้ำมันที่ต่อให้โดนทุบโดนกระแทกแรงแค่ไหนเจ็บไหมเจ็บค่ะร้องไห้ไหมร้องแน่นอนแต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาจะรู้วิธีพาตัวเองกลับมายืนจุดเดิมได้เร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะจริงครับยิ่งผิดหวังบ่อยสมองจะเริ่มจำได้ว่าความรู้สึกแย่มันเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกทีพวกเขาจะมีกระบวนการเยียวยาตัวเองที่เงียบสงบไม่ต้องประกาศให้ใครรู้นั่งคุยกับตัวเองร้องไห้ให้พอแล้ววันรุ่งขึ้นก็ตื่นมาแต่งตัวไปทำงานต่อได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือความแข็งแกร่งที่น่านับถือมากๆครับข้ามมาที่พลังพิเศษข้อที่3กันเลยค่ะนั่นคือความสามารถในการเห็นความสุขในเรื่องเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามค่ะพี่นนท์เชื่อไหมคะว่าคนที่เคยสูญเสียหรือผิดหวังหนักๆมาแล้วจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในแง่ของความคาดหวังค่ะจิตวิทยาเชิงบวกเคยมีบทความวิเคราะห์ไว้ครับว่าคนที่ผ่านมรสุมชีวิตมามากระดับความคาดหวังต่อสิ่งรอบตัวจะถูกเซตศูนย์ใหม่โดยอัตโนมัติทำให้พวกเขาลดอีโก้ลงและเข้าถึงความสุขได้ง่ายขึ้นมากครับลองนึกภาพตามนะคะคนที่ชีวิตราดด้วยกลีบกุหลาบมาตลอดวันหนึ่งถ้ากาแฟรสชาติเพี้ยนไปนิดเดียวหรือรถติดแค่10นาทีเขาอาจจะหงุดหงิดไปทั้งวันแต่สำหรับคนที่เคยผ่านความผิดหวังครั้งใหญ่ในชีวิตมาแล้วแค่วันนี้ตื่นมาแล้วไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นได้กินข้าวอร่อยๆสักมื้อได้นอนดูซีรีส์ที่ชอบในห้องแอร์เย็นๆหรือเห็นท้องฟ้าแจ่มใสแค่นี้พวกเขาก็รู้สึกขอบคุณและมีความสุขลึกๆในใจได้แล้วค่ะมันคือความพลังของการปล่อยวางและรู้ซึ้งถึงคุณค่าของความสงบสุขครับเพราะพวกเขารู้แล้วว่าความทุกข์มันหน้าตาเป็นยังไงพอเจอความสุขแม้เพียงเล็กน้อยพวกเขาเลยโอบกอดมันไว้ได้อย่างดีที่สุดครับและแล้วก็เดินทางมาถึงพลังพิเศษข้อสุดท้ายค่ะพี่นนท์ข้อนี้ฟ้าชอบที่สุดเลยค่ะมันคือพลังแห่งความเข้าอกเข้าใจและเยียวยาคนอื่นได้หรือการเป็นผู้ฟังที่เปี่ยมไปด้วยเอมพัตตีที่แท้จริงค่ะในทางจิตวิทยาบำบัดเรามักจะพบว่าคนที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีที่สุดไม่ใช่คนที่มีทฤษฎีเต็มหัวครับแต่คือคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดในลักษณะเดียวกันมาก่อนคนที่ผิดหวังมามากเวลาเห็นคนอื่นกำลังล้มหรือกำลังร้องไห้พวกเขาจะไม่เข้าไปพูดประโยคที่ประเภทว่าเรื่องแค่นี้เองหรือคิดมากไปได้เด็ดขาดครับ
ใช่ค่ะ เพราะพวกเขารู้ซึ้งเลยว่าตอนดิ่งน่ะมันทรมานขนาดไหน สิ่งที่พวกเขาจะทำคือการเข้าไปนั่งข้างๆ รับฟังอย่างไม่ตัดสิน และให้พื้นที่ปลอดภัยกับคนคนนั้นอย่างแท้จริง สายตาและคำพูดของคนที่เคยเจ็บมาเยอะ มันจะมีกระแสพลังงานบางอย่างที่อบอุ่น และช่วยเยียวยาใจคนฟังได้อย่างประหลาดเลยล่ะค่ะ พลังข้อนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นเพื่อน เป็นคู่คิด หรือเป็นผู้นำที่ใครๆก็อยากเข้าหาในยามยากลำบาก เพราะอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฟ้าอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังฟังอยู่จังเลยค่ะว่ารอยแผลและความผิดหวังที่คุณเคยเจอมาในอดีตน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำลายคุณนะคะ แต่มันกำลังหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่ง มีเสน่ห์ลึกลับและมีพลังพิเศษเหล่านี้ต่างหากค่ะ ใช่ครับ อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวเองนะครับ ทุกอย่างที่คุณผ่านมามันมีคุณค่าและมีความหมายเสมอ คุณไม่ได้อ่อนแอเลยที่ผิดหวัง แต่คุณคือผู้รอดชีวิตที่งดงามต่างหากแหละครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาอินไซต์จิตวิทยาที่ช่วยให้เข้าใจตัวเอง และผู้คนในมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะเอามาแชร์กันให้ฟังกันอีก สำหรับวันนี้ผมกับน้องฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เป็นวันที่โอบกอดตัวเองกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ